ตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะเด็กๆลองเรียกว่างูเสียงงูเหรอเสียงอะไรคะเสียงมะม่วงเสียงจิ้งหรีดถามก่อนว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะไม่ใช่หน่วยกลางวันกลางคืนพูดตามครูหน่วยกลางวันกลางคืนวันนี้ครูเลยจะพาเด็กมาสอนนะคะสัตว์ที่อยู่ในตอนกลางวันและตอนกลางคืนโดยจะให้เข้าไปสอบในถ้ำมันมีสีด้วยเพราะฉะนั้นเราครูจะให้เข้าไปทีละ2 คนให้เข้าไปสอบโดยใช้ไฟฟ้าน่ากลัวเนี่ยดูเนี่ยมีเสือใช่ไหมอยากจะให้เข้าไปจำว่าข้างในมีตัวอะไรบ้างแล้วมากระซิบคุณครูโอเคไหมคะไม่ต้องบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนรู้โอเคไหมให้ไปทั้งตอนกลางคืนนี่กลางคืนอยู่ฝั่งนี้นะตอนกลางวันอยู่ฝั่งนี้ให้ไปจำมาคนละ2 ตัวกลางคืน1 ตัวกลางวัน1 ตัวมากระซิบบอกห้ามบอกเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนรู้เดี๋ยวเพื่อนได้คะแนนมากกว่าโอเคไหมคะกลางคืนเดี๋ยวเรียกใครเรียกร้อยก่อนให้ไปก่อนเดี๋ยวจะให้จับคู่กันไปให้สอนไฟฉายด้วยนั่นตัวตรงไปตามกบถึงนี่ละไปตามเราเลือกเพื่อน1 คนครับผมเอาใครไปด้วยเอาพี่ไปด้วยโอเคเดี๋ยวจะให้ไฟฉายแล้วนะเรียงนะเด็กๆเข้าไปเราเห็นแล้วมันต้องตื่นเต้นสนิทเลยต่อไปใครนั่งโต๊ะยืดอกยังเมย่ากับใครคะ1 คนเลือกมาใครคะไอวี่มาไม่ได้ระวังให้ดีมันจะโดนฉกเอามาเลยค่ะมาเลยเดี๋ยวกันอย่าพุ่งไปอย่าพุ่งไปไอ้พี่มานี่ก่อนไหนโอเคไปเฮ้ยต่อไปใครนั่งลงนั่งลงครับต่อไปโอ้โหแฟงมาเลยแฟงยืดอกมากแฟงกับใครครับเลือกใครทีนี้คุณจะให้อุปกรณ์ไป
ปิดส่องไฟฉายแบบนี้เดี๋ยวจะให้ไปดูค่ะหนูต้องดันไว้มันจะดีดันไว้ตรงนี้แล้วก็ดันไปดันตรงนี้ดันขึ้นแล้วเข้าไปดูว่ามีตัวอะไรตัวเสือกินงูหนูเจองูเบาๆแซนเดี๋ยวมันออกมาชงนะงูจากหมาป่ามีตัวอะไรอีกหนูเอามือเข้าไปเปิดดูเลยเอามือเข้าไปเปิดดูเลยคนหนึ่งส่องไฟให้เพื่อนคนหนึ่งเปิดดูเฮ้ยข้างคาวเอามาฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้บ้างคุณเคยที่เจอตัวอะไรบ้างแล้วเจอหมูตัวอะไรบ้างครับบ้านไหนมีอะไรบ้างครับตอนเช้าตอนกลางวันใช่ไหมมีเป็ดเหรอมีอะไรอีกเห็นอะไรอีกนี่ไงเสือนี่ไงเสือนี่เอาไปดันไว้ดันไหนบอกคุณเกลือก่อนเจอตัวอะไรบ้างคะหนูอยู่ทางไหนกลางวันกลางคืนหนูกลางวันแล้วเจอตัวอะไรบ้างคะเป็ดกลางวันโอเคกลางวันที่เหลือใครนะเหลือเอมี่ไปกับใครคะพี่ตูนมาแล้วอุ่นนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าใครนั่งไม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะไม่ให้ทำกิจกรรมนี้ส่องกุ๊บกูระวังกุ๊บกูออกมาดีมันดีดังไปเข้าไปไก่อะไรครับเจอในตอนไหนกลางวันแล้วตอนเช้าอะไรบ้างคะหนูโอเคทีนี้เหลืออูกับอ่างเปาอูมาอูไปดูสัตว์ไหมคะเย็ดอ่างเปามาค่ะเดี๋ยวให้อ่างเปาถือให้อูถืออูอยากถือหรอเย็ดบอกคุณครูซิว่าไปเจออะไรมาบ้างครับเจอหมาเจอหมาเจออะไรอีกเจอหมีเจอในตอนกลางวันหรือกลางคืนอันนี้คือกลางวันแล้วอันนู้นกลางคืนเจออะไรบ้างคะเจออะไรบ้างครับตอนคืนอันนี้อยู่ในนี้เจออะไรบ้างเจอตอนมืดโหเจอข้างเท้าหรือเปล่าเจอข้างเท้าโอเคพอแล้วนั่ง